สวัสดีครับตามรอยตามเรากลับมากันอีกครั้งนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะคุณรู้ไหมว่าจังหวัดเนี่ยมีทางปั่นจักรยานเหมือนกันนะโดยจะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยงเราจะปั่นไปจากตัวเมืองกันเลยและก็ไปปั่นจักรยานทางที่มันเป็นทางสีม่วงๆนะซึ่งเป็นทางเลียบทะเลเลยครับบอกเลยนะว่าสวยมากๆรอบหนึ่งก็ประมาณ8 กิโลกว่าๆเท่านั้นปั่นเที่ยวไปพร้อมกันได้เลยนะกับตามรอยตามเรา